สวัสดีครับผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านวันนี้หัวข้อที่เราจะมาร่วมศึกษาก็คืออาศัยขันธ์ห้าเข้าสู่จิตพุทธะเมื่อวานเราศึกษาหัวข้อความคิดกับความรู้สึกซึ่งความคิดก็คือเวทนาซึ่งก็คือหนึ่งในขันธ์ห้าแต่แท้ที่จริงแล้วเราจะต้องอาศัยขันธ์ห้าทั้งหมดเพื่อที่จะนำพาเราเข้าไปสู่จิตพุทธะของเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าขันธ์ห้านั้นมีอะไรอย่างไรบ้างขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณรูปก็หมายถึงร่างกายของเราก็คือกายเนื้อนี่แหละครับซึ่งก็คือรูปสองเวทนาก็คือความรู้สึกความรู้สึกนั้นคือเราสามารถรู้สึกได้หลายช่องทางเช่นรู้สึกทางกายรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางปากหรือแม้แต่ทางใจก็ตามนั่นก็คือเวทนาแต่เวทนาที่เราจะใช้เข้าไปสัมผัสรับรู้นะครับนั่นก็คือเวทนาที่ร่างกายครับรูปเวทนาสัญญาคืออะไรครับสัญญาก็คือการจดจำการจำได้หมายรู้เหมือนเรามองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราก็ตั้งชื่อเรียกมันแล้วเราก็จดจำสมมุติว่าเรามองเห็นต้นไม้เราตั้งชื่อเรียกว่านี่คือต้นไม้มีบอกมีใบมีลำต้นอะไรเหล่านี้นะครับเราก็จดจำพอเรามาเห็นอีกเราก็รู้แล้วจิตของเราเมื่อไปสัมผัสภาพที่เป็นต้นไม้รูปของต้นไม้ก็เข้าไปสู่ใจของเราเข้าไปค้นหาในคลังวิญญาณหรือที่เรียกว่าอารยวิญญาณที่เก็บสะสมของเมล็ดพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสรับรู้ทางกายต่างๆเมื่อไปค้นพบแล้วก็ไปเจอรูปที่เป็นต้นไม้แล้วก็ต้นไม้มันก็มีชื่อเรียกว่าต้นไม้มันจึงทำให้เรารู้ว่าพอตาเห็นปุ๊บใจมันสัมผัสรูปเข้ามาสู่ทางวิญญาณปุ๊บเราก็รู้ทันทีเลยว่านั่นคือต้นไม้เพราะฉะนั้นถ้าเราจดจำได้หมายถึงสัญญาของเราเนี่ยมันมีกำลังมากพอมันจึงทำให้เรารู้สิ่งที่เรามองเห็นหรือสัมผัสรับรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายอะไรก็ตามเราจึงเข้าใจว่านี่มันคือเรียกอย่างนี้คือสิ่งนี้สิ่งนั้นนะครับแต่ถ้ากำลังของสัญญาของเรามีไม่มากหมายถึงตอนที่เราสัมผัสรับรู้แล้วก็เราฝังสัญญาตัวนี้ไปไม่มากเมื่อเราเรียนภาษาจีนเราก็ฟังคำพูดที่อาวุโสพูดนะครับแต่ทำไมเราไม่เข้าใจแสดงว่าในคำพูดนั้นเนี่ยที่เราฝังเมล็ดพันธุ์ไว้เนี่ยมันยังไม่มีกำลังมากพอเพราะฉะนั้นการย้ำในเมล็ดพันธุ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งมันจะต้องใช้เวลาหรือใช้การตอกย้ำเนี่ยบ่อยๆพลังของสัญญาจึงจะมีมากมันจึงทำให้เราสามารถจดจำหรือเวลาเราสัมผัสรับรู้ปุ๊บเราก็สามารถรู้ได้ทันทีหรือเราฟังเสียงปุ๊บเราก็รู้ทันทีว่าสำเนียงนี้เสียงนี้หมายถึงอะไรอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือสัญญาสังขารนะครับสังขารตัวนี้ไม่ได้หมายถึงกายสังขารนะครับหรือร่างกายนี้ที่เป็นกายสังขารที่เราเรียกว่ากายสังขารคือร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟมารวมตัวกันนั่นจึงเรียกว่ากายสังขารแต่ในสังขารที่นี้หมายถึง
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามก็คือทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันมารวมกันนะฮะหรือแม้แต่ความคิดนะฮะที่มันมารวมกันคือเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มารวมกันนะนั่นจึงเรียกว่าสังขารก็คือความคิดที่มันคิดในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสรับรู้ก็คืออาศัยสัญญาความจำต่างๆเนี่ยมาหนวดกันนะฮะรุมกันไปปรุงกันมานะฮะอันนี้จึงเรียกว่าสังขารหรือที่เรียกว่าความคิดปรุงแต่งก็ได้ครับนะฮะพูดสั้นๆก็คือความคิดนั่นแหละที่เราคิดไปสัมผัสรับรู้หรือคิดไปในสัญญาความจำนะฮะที่เราได้ฝังไว้นะครับหรือเราเอาเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่เราฝังไว้มาบวกลบคูณหารหรือปรุงกันให้ปรุงกันมาผสมกันไปผสมกันมาก็เกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาจึงเรียกว่าสังขารครับวิญญาณคืออะไรไม่ใช่วิญญาณที่เป็นดวงวิญญาณนะครับแต่วิญญาณนี้คือเป็นการสัมผัสรับรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสรับรู้อย่างไรเหมือนเราเห็นรูปเราจึงรู้ว่านี่เป็นคนนี่เป็นต้นไม้นี่เป็นภูเขานี่เป็นแม่น้ำใช่ไหมครับแต่มันจะมีความละเอียดลงไปอีกเหมือนวันนี้เรากินอาหารมันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปให้รสชาติที่แตกต่างกันไปหวานเค็มเผ็ดเปรี้ยวมันจืดอะไรก็ตามนะครับหรือเสียงสูงเสียงต่ำกลิ่นเหม็นหอมหรือกลิ่นอะไรยังไงก็ตามนะครับสิ่งเหล่านั้นแหละครับชื่อเรียกว่าวิญญาณคือการสัมผัสรับรู้ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆเหมือนร่างกายของเราไปสัมผัสเราสัมผัสอะไรครับน้ำเราก็รู้ว่าน้ำเป็นของเหลวไปจับหินหินเป็นของแข็งคือความแข็งที่เราไปสัมผัสรับรู้ว่ามันแข็งมันนิ่มมันอ่อนมันร้อนมันเย็นมันหนาวมันเจ็บมันปวดมันตึงๆหนักๆหน่วงๆอะไรก็ตามอันนี้เรียกว่าวิญญาณครับตอนนี้ทุกคนเริ่มพอจะเข้าใจเกี่ยวกับขันธ์ห้าหรือยังนั้นเมื่อเข้าใจแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะอาศัยขันธ์ห้าเนี่ยนำพาเราเข้าไปสู่จิตญาณ